ก็ขอความเจริญสุขในธรรมจงมีแก่ศรัทธาพ่อแม่พี่น้องนักศีลนักบุญทั้งหลายสำหรับในวันนี้เขาก็มาฟังในเนื้อหาสาระธรรมกำเมืองเรื่องนางหมากปิ่นคำต่อสำหรับในวันนี้ก็มาถึงในภูกที่10ในภูกที่ผ่านมานั่นเขาก็ได้มาเตดถึงตอนตีนางมัทนีเนาะได้หับดอกบัวจากนางจันตะเทวีซึ่งเป็นเทวีของพญาพรหมทัตนะที่นี่ก็นางจันตะเทวีก็หอมดอกบัวนี่ก็ไปฮื้อนางก็เอามาดมพอดมไปดมมาก็มากินจวงจันเนี่ยเหมือนกับกินเนื้อกินตัวของนางมาปินคำนางก็เลยมาคิดในใจว่าบัลลังก์ผีนางอันมาปินคำมาหลอกมาหลอนกูเหียก้าในว่าดังอันแล้วก็กำมันดอกบัวนั่นขว้างลงหน้าต่างลงไปที่นี่ก็ในดอกบัวนั่นก็จะเป็นจะได้ต่อพี่น้องศรัทธาก็มาฟังเป็นลำดับโอกาสต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตาตาหาปิโขอุโพจาญาปาติกาตกคาตาโหตัวพาหินาการังวาสิงสุติหิสาทาวโนราสาปุริสาตั้งหลายอันนั่งยายหลายแหล่ตั้งเท่าแก่เดขาจงจักดาฟังที่เฮาจักจี้จะขายลามดาไปติดต่อตามบาทขอบาลีว่าตาตาปีโขอุโพจาญะปาติกาดังนี้เป็นเก้าตาลาบต่อเต้าโสดปลายบัดนี้แด่เตอตาตาหาปีโคในกาลานั้นเล่ายังมีสองเท่าผัวเมียแป่งเฮียนเยียโยสังนอกเมืองกว้างราธานีหิมนาตีแม่น้ำโยหนไตเวียงใจตุกละธนาดใจไม่เดือดบ่โหเหือดแหลงหายบ่มีสายลูกเต่าจักโยเฝ้ารุมรากันจักดาไกลงสายฟ้าปงเรืองไรสองเข็นใจนะปูปาก็หาบซาบุ้งวายใส่ของหลายภาคไม่อันหาได้นำมาแต่ละวันว่าเมื่อเจ้ามีพร้อมพร่ำหลายอาหารลีพายพันเต้วตองเข้าหน้าสู่ห้องเวียงใจแล้วเลวไว้วะวาดเข้าหน้าสู่กาดขายของขายเอาปีตองผักไม่แลเคียงใจอาหารตั้งข้าวสารปูหมากตามเขาหากจากปั่นแล้วป้ากันเขินโซยังละติโยเกหาแล้วเศร้าสายังจอดกันนะหิวหอดให้มาหายก็พันภายเต้วกว่าเขานาสุป่าดงดอนซ้อเฮ็ดขอนผักไม่ใส่ถงใหญ่ป่ามาตาวันดาคำลาหลงลับป่าเขาเขียวจริงจักเตียวมาห่อเถิงตีจอดเฮียนโตนตั้งสองคนป่าปูเจงจอดอยู่เศร้านอนไก่ลงก่อนเมื่อเจ้าปู่ย่าเท่าสองขาก็แต่งดาผักไม่ใส่บุ้งใหญ่กวยวายลีพันผายตังโกเข้าหน้าไปสู่ปุลีเอาตองปียั่วกอยของหอมห้วยดงดอนเกือเฮ็ดขอนลายหลากแหลกปูหมากอาหารเป็นนิจการจะใจละบ่เว้นไว้วันใดก็มีหันนะแหละนะ
ตัมปนาทีว่าสั่งในวันนั้นเล่าปุญญาเท่าสองขานำของละนาไปกาดแลกเสียงขาดเลวปันก็ปากันปีกปอกวายหน้าออกคืนมาตามมากาตั้งไตมาหอดใกล้หอคามแห่งนางอาธรรมใจถอยคือนางนาดน้อยมัดธานีหันดอกบัวดีดวงใหญ่โยตีใกล้ต่างเตียวสองขาเหลียวสั้นพอคันทะล่อเอาใจวันนะใส่ว่าบพงครีกาบดาบานสองเท่าผ่านกึดควายว่าดอกนี้ใหญ่เลือหลายคันท่าภายลำหมอกพิษจากดอกธรรมดาสันใดจะตกข้างโยจิมข้างกองต่างหรือว่านางแม่เจ้าตนเป็นเก้าห่อใจหรือนางไหนข้าน้อยสัตว์ดอกซอยลงมาจากพังกาภาษาตีห้องราดไปบนเป็นของคนข้างแก้วยอมกัดแก้วพญากวนเฮาราอย่าจะเก็บใส่ซ่านำไปเท่าเข็นใจเกิดแล้วก็เก็บดอกแก้วบัวคำแล้วรีบนำไปสู่ยังละที่อยู่เฮือนตนตั้งสองคนขี่ไร่เก็บเมียดไว้ไปในแล้วเลวไวกระพรากออกนะไปจากเกหาเข้าดงนาหอมหอยซอหยวกกล้วยเฮ็ดขอนดันดงดอนจุบอนเป็นดังก่อนวันอ่อนก็มีหันนะแลนะฮากันสองขาขี่ไร่เข้าละป่าไม้สะแหวงหายังของละนามวนโมอันนามีอยู่ดงรีตะญะตาแลมีเมื่อใดดังอันตาตาในกาลานั้นใส่วิญญาณนางนาไทยปินคามอันติดคำต้อยดอกก็โพดออกเป็นคนมีตัวตนบ่เศร้าเหมือนจัดเก่าละจูอันสาวสาวันวิเศษหูเก้าเหตุหันใสมีหัวใจตำก้อยตุกละจองห้อยเหลือลายก็พันภายกราภาคนี้ไปจากเกหาเต้าอดสาละอยู่เฝ้าละตาลาบสองเท่าขึ้นมาหาส่วนสองขาปูปาออกละจากป่าไพรสนมาเหียนตนคำเจ้าคำตาวันต่ำลงแรงหันสายหอมแป้งยอดซอยงามจื่นจ้อยเหลือคนอยู่เฮียนตนดังอันก็เกิดดันสังกาจิงเจียนจ้าถามข่าวนางก็กล่าวไขการว่าญาตาอุโพญญาปาติกาดังนี้เป็นต้นเมื่อนั้นนาตาตาในกาลานั้นใส่กาลาไข่โดยตันวิญญาณสาวสวรรค์นาดน้องอันติดของอาสาไหลในดอกบัวใสวิเศษก็กาเปดเป็นคนเป็นโอปาติกาตนพาเสดเกิดพดเกิดบัดเดียวโหใหญ่ลวดเลี้ยวบ่จาหันนะต่อหน้าสับปันบ่ผิดผันแพกเบาเหมือนจาดก่อนเก่าปินเตานางบุญคำเทพไทยข้านิ่งควายไปมามีสัญญาแจ้งขวาดหูเถิงจาดเดิมอ่อนดังคนนอนเมื่อคำตื่นขึ้นพรำวันโลโหน
หูเก้ามูลวันก่อนละบ่มีบ่อนสงสัยสืบสายไปจะใจหูแจ้งไข่ตามมีสาวสาลีหล่อเบาลวดโศกเศร้าเคียงกาละวกรรมสั่งจาเมื่อขึ้นครอบสยองตอบต่อโจรทารนมาดไม่พลากป่าไม่ดงดอนมานากรใหญ่กว้างป้อยพระคางสามีกาย้อนนางปาลาหยาบจ้าใดคำค่านางตายบุญจำหมายพดเกิดเอาละกำเนิดเป็นคนทวนสองหนนี้เล่านางนอนเนาสายสาลีกึดเคียงขี่หลายหลากละบ่จ้างพรากไปในเต้าอดใจละอยู่เฝ้าในเฮียนเท่าสองขาเถิงตะวันดาตำก้อยลับเหลี่ยมน้อยอยู่คันทอนละปุญญาจอนปีกปอกวายหน้าออกขึ้นมาหาเถิงเกหาติโยเข้าไปสู่ปลายในหันนาสลีนงไว้พาเสดงามลำเลิศเหลือคนจุ้มสาวบนโลกกว้างไผ่นาบ่ออ้างเตรียมตันสองเท่าหันนาสะดงละสติฟุ้งเววนตัวตั้งตนไว้วันหัวใจสั่นเววาละวาสันใดจ้าดังนี้แต่ก่อนกี่เมินนานนะบ่มีลูกหลานตันเต้าหรือเชื่อเผ่าวงสหาจากเตียวมาหาสู่มายังอยู่ปลายไหนเป็นสันใดนี่เล่าสาวหนุ่มเนายิ่งลามลักขณะงามองค์อาจนวันนาพิลาดเหลือคนป้อยเอาตนมาซ่อนอยู่ในบ่อนเกหาเรอเตวดาฝากฟ้าหลงนาแหล่งลามาโจเรนาคงูตัวใหญ่กาเป็ดใดตาแหลงเป็นเรือยักษ์พี่เย็นภายเพศโยในเขตดงตันกายกาพันพลากนาออกละจากป่าดงลีหรือว่าผีดอกไม้เขาเก็บไว้นำมาหาจากปาลาเมื่อเจ้ากินโลดเหล้าเหลือลายแม่นพี่พายติดดอกออกมาหลอกเฮารายินสังกาหลายแหล่ญาเท่าแก่กลัวตายตามัวลายไว้วันสตันลันตั้งตัวกำแขนผัวไว้มันว่าสูอย่าพอสั้นนานไปจงเลวไว้แล่นกว่าไปโดยคาเลวไว้กันตัวมันเปิบใส่สูเตียงได้วำว่าหายกันบ่ตายตันบาดเตียงเป็นนาพญาตเมินนั้นส่วนผัวผ่านปูเท่าปูใจบ่อยู่กับตัวปากนะบ่กลัวตันสันดะปากลั่นสามตีละว่ากูมีมนดีสลาบเกยแป้ผาผีมานแปลงใจหันตั้งต่อออกปากล่อจะทำว่าดูรานางนงรำหน่อน้อยงามซอยลอยเหลือตานางเป็นธิดาลูกเต่าเชื่อโคดเงาเจ้าได้หรืออยู่ตีไก่หรือไก่โลกเต้าไทยหรือหลานพญาเป็นนาประชาภัยราชเลอโลกอามาตคนใดเป็นสันใดเต้วต้องมาสู่ห้องเฮียนเฮานางนงเยาน้อยอ่อนเป็นสาวบ่อนเมืองคนหรืออยู่บนฝากฟ้าหลงหน้าแหล่งลาโคงสวรรค์ลวดภายพันมาโซ
ยังลาติโยเฮาราหรือนากาตำไตกาเป็ดได้ตาแหลงเป็นเรือยักษ์พี่เย็นพายเพดตาแหลงเป็ดเป็นนางนางอย่าพลางไล่เล่นจงตามเส้นกองทำรีบไขกำบอกกล่าวหูข่าวตามมีบัดนี้แดดเฮอเมื่อนั้นสาลีคิงบางยอดซอยจริงตอบถอยไข่จ๋าลำดับมาแต่เก่าตาลาบต่อเต้าเถิงไปโดยปริยายหลายแหล่บ่เว้นแหวบทใดฮือสองเข็นใจป้าปู่ได้พรำหูจุปราการก็มีหันนั่นแหละนะฮะเตตัสสาวาจะนั่งสุดตัวอันว่าสองขาผู้เท่าฟังนางนอเจ้าตอบถอยน้ำตาย่อยล้ามไหลยินมีใจหักขอดอย่างนางยอดบุญนะฮามจริงไขกรรมตานต่อว่าโดรานางหนอบนเรื่องนางอย่าเครื่องไม่มาดอย่ากึดควาดมองขี้อย่ากึดปองหนีจากกว่าเอาต่างนาเป็นไปจงแปลงใจจื่นจอยอยู่ตูบน้อยเฮาระหาขอสาลีโสภาหล่อเบาเป็นลูกเต้าสายใจตามวิสัยทุกยากปู่ปาหากเจยบานเทิงทุกผ่านทุกถอยอยู่ตูบน้อยต้องเขียวเจนคาเดียวแต่โสดบ่ให้โหดอัธหามใจบ่ดำหยาบจ้าบ่ตีดาเบียนคุยฮือสายสาลีน้อยนาดได้ไม่มาดเคียงใจถึงอยู่ในตูบอย่างในใจกว้างสุดตาจากโอดสาเลี้ยงเจ้าดังนาลูกเต้าในตนได้โยบนผาศาสตร์งามว่าเจียงจินดังองค์อินเตบไทยเนรมิตไว้ย่อปะหานคนโตยกันนะอยู่สร้างมีใจห่างเสียธรรมมืดมัวดำให้โหดปองกระทำโตดนาเฮือเขียงกาห้อนไม่จากโยได้สันได้ขอใส่ใจละหนอน้อยกึดที่ถ้อยต่ำลายคนยิงใจลังพองอยู่ในห้องเกหาสูงสุดตากำฟ้าใจดำกว่าดินดานพองโตกผ่านกันอยากทุกลำบากอนาถาโยเกหาเหียนต่ำใจนั่นซ้ำสูงหลายคนยิ่งใจโลกไตมีพร้อมไข่นาเท่าสองขาลมเล่ายังนางหนุ่มเนาบุญมีโดยวาตีต่อถอยเปื่อหือนางยอดซอยบุญเรืองหายกำเขืองโมนไม่นาบอกกึดควายหนีไก่เฮออดใจนะอยู่เฝ้าเป็นลูกเต้าเตรียมตนส่วนนางตามนน้อยนาดฟังถอยวาดเจียนจ้าแห่งสองขาละปูปาหายโศกามองผ่านใจเจยบานตำก้อยจริงตอบถอยกำปะหายว่าขออาสาไหลสองเท่าเป็นนะลูกเต้าเตรียมตนถึงทาร้นกันอยากบ่ละผ่าไกกาขามอาสาอยู่ไกลจัวโจยใจกระทำการสองเท่าผ่านปู่ยากับนางนอลาสาวสลีต่างคนมีใจเจิญปีติเตือนเจยบานไข่กำหวานตอบถอยมีบ่น้อยนาก็มีหันนะแหละนะฮะ
ตาโตโหปาทายาเรกแต่นั้นไปนาบ่อเนินจ้า3 วันนางกำนันกล่อมใจแห่งนางบาใบมัดธานีคะนามีน้อยใหญ่นับเสียงควาย10 ปายก็พันภายกราภาคออกละไปจากเวียงใจเพื่อจากไปอาบเล่นตีน้ำเต้นวังทหารหิมสถานที่อยู่แห่งป่าปู2 ขากันเตียวมาตีไก่เขาหอมใกล้คันทังคือสาบยังกลิ่นดอกหอมลำหมอกเหลือใจเขาสงสัยใครหู้ก็ไปสู่เกหาแห่ง2 ขาละปูปาก็หันนอลาสาวลามลักนาคณะงามว่าว่องอยู่ในห้องเกหาแห่ง2 ขากะทาแก่เท่างามแต่เล่าเหลือคนคันท่าตนฟุ้งออกดังกลิ่นดอกบัวบานยามลมปานปัดตองหอมไข่ห้องแดนไกลจุ่มนางในมวนโมยินไข่หูขี้ยาจริงโปรดช้าถามเล่าเซิง2 เท่าคนผ่านว่าเป็นหลานเสิบเชื่อเรือลูกนอเนื้อสายใจหรือเป็นไผ่ไก่ไก่มาอยู่ไปเกหาสันได้จานางอ่อนหอมบ่ผ่อนเรือหลายคันท่าภายฟุ้งออกเป็นดังดอกบัวคำจงไขกำบอกเล่าเฮอหูเก้าขี่ยาเท่า2 ขาขี่ไล่บอกกึดควายหันไพนาบอกกึดไก่ไปนาก็ตอบตาไข่ปั่นเฮือนางกำนันม้วนโมได้แจงหูตามมีจุ๋มนารีกล่อมใจหูแจงควายอากาศพ่องใจบานจมชื่นพ่องใจตื่นอาจสาจันนะก็ปากันลาพลากออกไปจากเกหาแห่ง2 ขาป้าโปหีไปสู่วังทานเล่นสำราญอาบน้ำดาหอดคำเติงตันจริงปากันปอกสูบยังละติโยห่อใจแล้วก็ใครบอกเล่าแก่นางบาปเศร้ามัดท่านีโพบอดีมักใหญ่เฮอหูควายตามมีแลนะฮะตาสั่งว่าจะนั่งสุดตัวส่วนนางมัดธานีใจถอยได้ยินถ้อยกำจ่าแห่งนางกัญญามวนโมอันขวาดหูสับปันว่าสาวสวรรค์วิเศษอยู่ในเขตเกหาแห่ง2 ขาขี่ไล่มีกินใกล้หอมนัวเกิดเป็นตัวโพดออกจากดวงดอกบัวไข่บ่ใจไผ่แต่ไส้เป็นอีถอยไรปินคำอันกูนำไปขาเหือความนาเป็นผีกางโบกคารณีเมื่อก่อนมันบ่หอนนี้หายวิญญาณกายมาเกิดเอากำเนิดติดคำในดอกบัวคำดวงใหญ่อันแม่ไทยเตวีทาสีหนุ่มเนามาน้อมเก่าปั่นกูพอดูหันหลากคันท่ามาหอมนัวบ่เหมือนบัวม้วนโมอันมีอยู่ธรรมาดากลิ่นคันทารสเร่าดังกินนางหนุ่มเนาปินคามโกจริงกำซัดขวางออกหน้าต่างเบ่งจอนตกดินดอนฝุ่นยาเมนปูญา2 ขาเตียวต่างมาปะใส่
เก็บเมียดไว้นำไปย้อนมีใจจื้นโซหอมกินกู้บัวบานส่วนวิญญาณจิตเจตแห่งนางผีเพศปินขามอันติดขำดอกไม้กาลาควายเติงตันก็ภายพันบังเกิดเป็นโอปปาติกากำเนิดบาดเดียวใหญ่เคินเลี้ยวบ่จาหันหน้าต่อหน้าสับปันแม่นตัวมันแต่เล่าอีบาปเศร้าปินขามมันใจดำหยาบจ้ามันไข่คาตนโกเกิดมาจูตี้ไกกันลาไว้นานไปจากเป็นภัยหลายแหล่มาถึงแก่ตนกูละบ่จูโดยง่ายบ่ลีไปไปไหนจากเลวไวไปคาเฮือมันความนามรณะนางปลาบาใบหูแจงไข่ในใจแล้วจ่าไข่เก่าฮือแก่หมู่กันยาละวานางนั้นนาอาเปตบ่ใจสาววิเศษเมืองบนละบ่ใจคนโลกใดมีบุญใหญ่กับกายเป็นผีพายหยาบจ้ากับเป็ดนาเป็นสาวเปื้อวังเป่าเข้าใส่คนไพรใต้ยิงใจฮือได้ตายมวยมางพับเมืองกวางลาธานีบอกวันดีละไว้เฮอโยได้นานไปถึงวันในวันโภกกาละถูกยามมาตาวันดาตำก้อยจักเฮอพวกน้อยใจไฟรีบเลี้ยวไวไปคาเฮอความนาวำไว้บ่อย่าจ้าแลนะฮะตาตาในกาลานั้นยังมีกัญญาคาใจคนหนึ่งใส่โดเป่าพงเป็นสาวหนุ่มเนาฟังนางบาปเศร้ามัดธานีไขนวติกาหยาบเข้านาสลาบถึงหูกึดอินดูข้าคอยยังนางนาดน้อยบุญนาหามบ่อไข่กำก้าวอูเฮือแก่ผู้คนใดกึดในใจดันสอดว่าวันโพดหอดเติงตันกูจักผันไปโสยังลาติโยเกหาแห่งสองขาแก่เท่าแล้วบอกเล่าตามมีฮือสาวสาลีเว้นฟ้ารีบหนีกว่าเสียไกลบ่อยาจ้าแลนะฮะนิธิตังขีญาสังละวันนาวิเศษจาห้องเหตุธรรมาเทศนานางหมากปินคำโพกทวนสิบก็บังคมสมเด็จเสร็จแล้วเต้านี้ก่อนแล้วสาธุจนาศรัทธาเท่าแก่พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายวันนี้เขาก็มาฟังทำเรื่องนางมาปินคำในภูกที่10ก็มาจบลงไปนะพี่น้องศรัทธาเฮามาถึงตอนที่ว่านางมัทนีกำดอกบัวนั่นเนาะขว้างออกหน้าต่างลงไปพอแล้วมันจะมีไผ่เก็บได้ตะตาปิโขในกาละนั่นเล่ายังมีเจ้ายังมีเท่าสองผัวเมียแปลงเฮียนเนียอยู่สร้างนอกเมืองกวางราชธานีมีเท่าสองผัวเมียตุกตะคนหนึ่งนะวันกับบกึดญาพี่น้องศรัทธากึดเก็บพักใหม่ใส่เครือเข้าบันเหนือแหลกเกลือบันไตไปหน่อเสาะหัวมันลูกไม่สองเข็นใจปู่ปาก็หาบซาบุ้งหวายใส่ของหลายพักไม่อันหาได้นำมาแต่วันว้าเมื่อคำมีพร้อมพรำหลายอันนะก็เสาะหาหัวมันลูกไม่นอบงพ่องมานานี่นะเสาะแน่เสาะเพียงพ่อง
แล้วก็เอาไปแหลกหมากแหลกปูแหลกข้าวเปียกข้าวสารไปเดียออกจากบ้านตัวกระเตียวต่างไปแต่กาดในลีมีหันวันหนึ่งพี่น้องสถาแม่เจ้ามันก็เตียวไปจะไปกาดโลไปกาดขายคว้าแหลกพักแหลกไม้ยังเรียบร้อยแล้วเสาะเฮ็ดคอนพักไม้ใส่ถุงใหญ่ปลามาเนาะก็แหลกเรียบร้อยกับปิกมาปิกบ้านกายมาตีปราสาทหวังของนางมัทนีหันโตมาหันใส่ดอกบัวดอกหนึ่งดอกแต่ดอกว่าหอมไหลเลียมหมับมาหมับต่อตาอยู่หันก็มาคืดในใจว่าไผคนใดเนาะเอามาดอกบัวนี่มาขวางกลางตากลางตางจะอีพอเหรอคันทะส่องเอาใจวันหน้าใสว่าพ่งครีกราบบานดาบานสองเท้าผ่านกึดไข่ว่าดอกใหญ่เหลือหลายหอมตัวก็เก็บใส่ซ่ามาก็เตียวต่างมาไว้บ้านนะมาไว้บ้านที่นี่ก็กินข้าวน้ำข้าวง่ายแล้วป่อมึงปะวันนี้กินข้าวน้ำข้าวง่ายแล้วเขาจะไปซ่อหน่อไม้ตั้งบันโซ่บนทยามีนักมโหนานี่นะฟังดูเจ้าไปกินกันหน่อไม้นะกับปลากันเอาเอาเปียกหาแบกไปเสาะนอนนางหางไม้กลางปลากลางดงขำละโลถึงกาละเวลาขำแล้วกับปีกเข้าบ้านเข้าจองนะปีกมาบ้านมาจองในกาละยามนั่นพ่อแม่พี่น้องศรัทธาตั้งหลายตาตาในกาละนั่นไส้วิญญาณนางหนัดไทยปินคำอันติดขำตัวดอกก็โพดออกเป็นคนมีตัวตนบ่เศร้าเหมือนจัดก่อนเก่าจุอันสาวสวรรค์วิเศษหู้เก้าเหตุหันใสมีหัวใจตำก้อยตุกจองห้อยเหลือหลายบ่ผ่านภายกระภาคหนีไปที่อื่นตั้งใดก็มากึดในใจว่าโอ้กูนี่มาเป็นวิบากจัดก่อนปังหลังอันยังแต่ว่าแต่ก่อนกูเลยลงมาเกิดไปเป็นอยู่ในหมาปินที่นี่ก็ออกมาแล้วก็เป็นหวานนางบาปเศร้ามัทนีมันคาเต็กหัวมุดน้ำที่ซะโบกคลานีที่หันมาเดียวเนี่ยข้าก็มาสอนในบัวกับที่นี่มาเดียวเนี่ยเขาก็เอามาขวางกลางป่ากับยางมัทนีได้มากับกำซัดกำขวางข้ามาเดียวเนี่ยปูหย่าสองเท่าเนี่ยนะก็เอาข้าเนี่ยมาอยู่โต้ยนะเขาจะแยกจมเป็นตัวใหญ่คณะยามนั่นปีน้องสถาปูหย่าสองเท่าโมโกะเข้ามาในบ้านพอดีส่วนว่าเท่าสองขากีปทุมมาวิเศษอันจิตเจตน้อยเนตรปินคำหากติดขำข้างโยนำไปสู่เกหาที่นี่ก็เจ้าปูหย่าสองเท่ากับปีกว่ายคืนมาสู่เกหาตีเก่าก็มหันว่าโหสูน่ะมันเป็นลูกไผ่หลานไผ่เนี่ยมันยืนอยู่ในบนเฮียนเฮาจุ่มพุมที่หันน่ะมันเป็นลูกเจ้าพญาหลานเต้าคนใดลูกหลานเฮากำจิมีลูกมีเต้ามีไผมาแอวหาเฮากะนี่กระเปิกสาหาลือกับผัวมันจะเอี้ยนะทีนี่มันก็มาอู้กันไปอู้กันมาบัลลังก์เป็นนั่นผีกะผีดงเหียกะนี่นะมันมาอันสิงสถิตมันมาหลอกมาหลอนก็ว่าเป็นหนักงูตัวใหญ่กับเป็ดใดตะแหลงเป็นหรือยักษ์เย็นผีเพศอยู่ในเขตดงตันกายกับผันปรากนาจากป่าดงลีหรือว่าเป็นผีดอกไม้ที่เขาเก็บมาตะวาในสูไม่เดียวนี่มันมาติดเก็บห้อยตีนห้อยมือก็ว่าจะได้นี่ ว่าอูตัวกับสันยงพายหยาเท่านี่ก็กำมือผัวแขนมันไว้มันว่าสูอย่าเข้าไปหามันเด้อเดี๋ยวมันอาจจะเป็นเสียเย็นโมโหนี่เสียเย็นมาเดี๋ยวเราอ่อนหูจักแล้วเนาะพี่น้องสถานเนาะ เสียเย็นโมโหสูถ้าเข้าไปใกล้มันจะโจรเปิบเข้าใส่สูเตียงใดวำไว้กันบ่ตายตันบาดเตียงจักเป็นพญาตนะส่วนปูเท่านะกับบ่ว่าสูบ่ต้องกลัวนะบ่ต้องกลัวตบอกเขาใส่ผังในกูนี่เคยปราบแป้ผีมีคาถมคาถาสปะสเปดะคาถาปราบผีคาถาเมกผีตัดต่อตัดพายอย่างกูเนี่ยมาหมดบ่ต้องกลัวนี่มันก็เข้าไปสึ่งลึงหน้านางนงครามหยอดซอยงามซอยร้อยเหลียตานางเป็นธิดาลูกเต้าเจื้อโคดเงาเจ้าใดอยู่เมืองไกลกับเมืองไก่ไม่เดี๋ยวนี้เป็นลูกเจ้าพญาหลานพญาเป็นลูกพญาไผ่ลาดหรือเป็นลูกอมาตย์คนใดนางมาอยู่อย่างในเฮียนข้านี้นี่เข้าไปถามพอเป็นผีกะผีดงอันยังตะแหลงเป็ดมาก็ว่าจะได้นะเมื่อนั่นนางคิงลามหยอดซอยจึงตอบถ้อยไข่จานลำดับมาแต่เก้าก็เล่าเฮือปู่ย่าสองเท่าฟังตั้งแต่เก้าสุดปลายว่าเกิดในหมาปีนที่นี่ก็เจ้าสู้ลิญะกุมารเก็บคามาที่นี่คากับพ่อจะเข้าในบ่อในวังนางมัทนีมันเอาคาไปเต็กไปเมกฮักคอคาตายกลางสละบัวบะเดียวเนี่ยคากับเหล่าคือฟังเอียคามาสิงอยู่ในดอกบัวนี่กับเดียวนี่พ่อเท่าแม่เท่าสองคนเนี่ย
เก็บข้ามาจะเอี้ยนี่นะข้ากับว่าใจผีใจเพศที่ไหนข้าเป็นเทวดาบนสวรรค์พ้นเตตสาวจนังสุดตัวส่วนว่าสองขาฟังกำจ่าตอบถอยน้ำตาย้อยลำไหลกัดอกกัดใจโอ้เป็นดีนดูอีลาเหยมึงอย่ามาตุกมาอยากมาเป็นวิบากจัดกรรมเก่าปังหลังจะได้นี่เอาจะอีน้องเหยอีปูอีลุงเนี่ยก็บ่มีลูกมีเต้าขอสู่เจ้าเนี่ยอยู่กับข้าดีกว่าเนาะโยเตอร์อยู่ในกลางแปลงตูบน้อยมุงขาเนี่ยแม่นว่าจะเป็นตูบน้อยตองเขียวเจนคาเดียวแต่โสดบ่ให้โหดอาธรรมใจบ่ดำกำเศร้าหยาบจ้าบ่เกยตีดาเบียนคุยขอฮือสายสลีน้องนาดจะได้ไม่มาเทียงใจแม่นว่าจะตุกกระจามเตอะนะแต่ตั้งในจิตตั้งในใจเนี่ยบ่ใจได้เป็นคนใจมักเขียดมักโกรธบ่ไว้ใจขี้ลักขี้ลกขี้ลายไผนะอีป่ออีแม่ก็จะขับเอาสูเป็นลูกเป็นเต้าเหียจักอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันไปเนี่ยเนาะบ่ต้องได้โคตรได้เกียรติอย่างอ่ะถึงมันจะตุกจะยากจะได้ก็เสาะหาหัวนางหางไม้กินปงกินก้อยกันไปเยอะบ่ต้องตุกต้องจมต้องซามมันนี่ส่วนนางตามนน้อยนาดฟังถ้อยวาดเจนจ่าแห่งสองขาผู้ป้าหายโศกามองผ่านใจใจบานจื่นจอยจึงตอบถ้อยกำไปหม่อมผ้ากำไปไหนอีโปอีลุงเฮ้ยไม่เดียวเนี่ยลูกก็ขอเป็นลูกเป็นเต้าขออยู่ในในตูบน้อยมุงตองทีเนี่ยเนาะตาโตปัฏฐานะแรกแต่นั่นไปหน้าบ่นั่นจ้า3 วันพี่น้องศรัทธาอยู่ด้วยกันไปจะอะนะที่นี่ก็มีนางกำนันคือนางข้าใจของนางบาปใบมัทนีมีประมาณสัก10 กว่าคนเนี่ยพี่น้องศรัทธาป้ากันไปเล่นน้ำนะออกจากอันว่างละโลกไปสู่เขาไปเล่นน้ำกันมาเดียวที่น้ำกันลังน้องอยู่นี่นะไปเล่นน้ำอยู่เล่นน้ำไปเล่นน้ำมักกะสาบดอกอ้อยอ้อยเข้ามากัดอกกัดใจสาบอย่างดอกอันกินจวงกินจันนี่มันลูกตีไหนมาสู่ตัวไปดมกินพอร้อยเนี่ยมันก็ตัวทอมกินไปขึ้นไปปะใส่เกหะของปูหย่า2 เท่า2 ขาหันไปปะใส่สาวน้อยคนหนึ่งงามขาวสุนบุญไว้นะเนื้อตัวกะกินกะหอมกินคลาครุ่งมันดอกบัวยามลมปานปั้นตองหอมหอดห้องแดนไกลจุมนางตั้งหลายก็มาพุดฉาเกาอูว่าโอ้อันนี้เป็นลูกหลานเจือไผ่คนใดคนหนึ่งเนี่ยมาอยู่ที่นี่อย่ามาเนื้อตัวกินหอมแต่ว่าเนี่ยเมื่อนั่นกับปูญา2 เท่านะก็ไขเหล่ากำไปนะบักกึดว่ามีภัยไปหน้าก็ตอบต้าไข่ปันฮื้อนางกำนันมอนโมฮื้อแจ้งหู้ตามมีจะเอียว่าได้เก็บดอกบัวอย่างมาเอียนะเมื่อนั่นก็โมนางกำนันทั้งหลายได้ยินจะอีแล้วก็ไปหู้ละตาสังว่าจะนางสุดตัวมันก็เข้าไปเล่นน้ำแล้วก็ปีกไปสู่ในปราสาทราชวังของนางมัทนีใจทอยก็ไปสอไปหูฟังว่าข้าเนี่ยไปอาบน้ำมาไปป้าแม่ยิงคนหนึ่งกินเนื้อกินตัวหอมแต่หอมหวานเหล่าหูฟังจะเอียนะเมื่อนั่นนางมัทนีก็มากึดในใจว่าธโมสังโฆอีนี่มันยังบัดตายเดี๋ยวก็ว่าจะได้นี่มันเกิดไปที่ไหนตังใดเนี่ยข้ากระเตะคอมุดน้ำแล้วก็ไปเป็นดอกบัวไปเดี๋ยวนี้บ่ใจไผ่แต่ไส้เป็นอีทอยไร่ปินคำอันกูนำไปฆ่าคือความนาเป็นผีกลางโบกคลนีเมื่อก่อนมันบ่ฮอนหนีหายวิญญาณกายมาเกิดเอากำเนิดติดขำในดอกบัวคำดวงใหญ่อันแม่ไทยเตวีฮือตาสีหนุ่มเน่ามากลมเก่าปั่นกูไปเดี๋ยวเนี่ยเป็นวิญญาณเท่านะมาไปการแล้วมันไปหันเข้าใส่มันเลยเก็บดอกบัวเอาไปนางจิตวิญญาณที่นางขำในดอกบัวนะก็เป็นว่าโพธมาเกิดเป็นโอปปาติกะกำเนิดบัดเดียวใหญ่ขึ้นเลี้ยวบ่จ้าหันต่อหน้าซับปันแม่นตัวมันแต่เล่าอีบาปเศร้าปินคำใจมันดำหยับจ้ามันไข่คาตนกูนะเมื่อดังอันแล้วนางบาปใบก็สั่งให้โมนางกัญญาตั้งหลายว่าอีนางปีนคำนั่นน่ะมันบ่ใจเป็นคนดีนะมันเป็นคนเป็นผีเป็นสางตะแหลงเป็ดหยาบจ้ากับเป็ดหน้าเป็นสาวเปื้อหวังเปล่าเข้าใส่คนไผ่ใต้ยิงใจไผ่ไปไกลมันนะระวังเสื้อสูเฮ้ยมันตะแหลงเป็ดมันเป็นเสียเย็นอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเข้ามาคุบคาสู่บักกัวกะนี่เมื่อนั่นก็ปีน้องศรัทธาตั้งหลายกึดมาจะอีปบนางมัทนีกับอูกับนางกัญญาไปสู่บ่ได้บ่อยู่ที่เก่าละเฮาปากันไปฆ่ามันตายเหียนี่ตาในกาลนั้นไส้นางน้อยใหญ่กัญญาข้าใจคนหนึ่งดูเปล่าพ่งเป็นสาวหนุ่มเนา
ฟังหย่ามัดธนีอูเนี่ยเป็นคนอันยังโหนะอู้บ่ถูกหูค่าจิตใจดำกำเศร้าบ่มีเมตตาขุนนากึดอินดูค่าค่อยยังนางหนาดน้อยบุญหนำมันก็กึดใจกึดตันจะวันผูกกันวันผูกกูจะก่อยไปบอกเฮอกับอันปุญญาสองเท่ากับนางปินคำนี่ว่าอันนางมัทนีกับนางกัญญาหมู่ข้าใจนะมันจะมาฆ่านางเนี่ยมันผูกมาเจ้าก่อนข้าจะไปบอกเฮอนางเฮอได้หูตัวให้ก่อนเดี๋ยวกว่านางมาตายเอ็นดูเนาะได้ยินจะอีปบก่อนนางก็เตียวต่างเพื่อจะไปบอกเฮอกับนางมาปินคำในเนื้อหาสารธรรมนี่ก็มาจบลงเหียตัวอีนะพี่น้องศรัทธาเฮาวันผูกเฮาก็มาฟังกันแถมใหม่เนาะแต่วันว้าก็ขออนุโมทนากับเจ้าศรัทธาแต่ว่านี่แม่ครูจันสมคายสุวรรณมาเอาหาตุเจ้านะโอ้เอาหลอดไฟเอากระปุกเอาบุญมาเฮือละนะก็ว่าอุ้ยยังบัดถึงแต่ยังแหมเป็นเดือนปลายบ่นี่ไหนยังมาจอมให้ก่อนนี่นะยังมาเป็นยังอีแม่ก็ลืมกับเป็นยังพี่น้องศรัทธาสาระกระปุกออมบุญของพี่น้องศรัทธาที่เอาไปคนแก่นเนาะฝั่งเอามาฮือเด้อเน้อยังบัดถึงเตียปูนวันที่10ไปพฤศจิกาก่อนตู้เจ้าจะประกาศไผเอากระปุกออมบุญไปเนาะเต็มจังมันบัดเต็มจังมันเตอะนะทุกเลขทุกแสกันนำเพราะมันเต็มเฮียนะไผที่เต็มแล้วก็แป่งกระปุกออมน้อยเขาสปอแอมกันท่านนะเดี๋ยววันที่13พฤศจิกาเขาจะเอามาตานไผบ่ได้มาก็เอามาก่อนเนาะแต่ว่าเดียวนี่มันยังแหมเป็นเดือนปลายเพื่อพี่น้องศรัทธาจอมไว้ก่อนได้สัก30มันก็ยังดีนะเอามาช่วยกันกินกันตานเดี๋ยวนี้แม่ครูจันโสมมาแอลหาตุเจ้าโอ้ได้ยินตุเจ้าเตะทำอีแม่ก็ฟังตึงวันนะอีแม่ขอเป็นเจ้าภาพกับทำจิมเนอร์นะตุเจ้าก็พอดีนางมาปินคำนี่ก็ป้อยดีจบเนี่ยนะอุ้ยเนาะก็เหลือแห่งประมาณ2-3ภูก็จะจบทีนี้ก็มากึดในใจว่าแม่เดียวเนี่ยนางมาปินคำจะจบละบ่ฮู้เจ้าทำอย่างมาก็มากึดในใจว่าตุเจ้าจะไปไปเสาะซื้อทำไปปูจาทำมหาจาดเวสสันดรจาดกพอดีจับมีแม่ครูจันสมฮับเป็นเจ้าภาพพอดีอีแม่จะเป็นเจ้าภาพโมทนาโดยอุ้ยได้มาเป็นเจ้าภาพตานทำมหาจาด13กันแต่ว่าทำมหาจาดที่ทุเจ้าจะเทศนี่พิเศษน้อยพิเศษจะได้ปกติทุเจ้าเทศนี่ก็ใช้เวลาประมาณ30นาทีก็ย่อแล้วย่อแหมย่อแล้วย่อแหมยังปีแล้วเนี่ยเทศไปย่อเดี๋ยว30นาทีก็จบ30นาทีก็จบนะคือมันตันกับเวลาแต่ว่ามาขึ้นไปขึ้นมาเอาจะอีปีนอศรัทธาเดี๋ยวตู้จะไปเอาทำอันที่จริงแล้วทำแต่ละกันนี่มันเมินบางกันนี่เป็น2 ชั่วโมงปุ่นอย่างทำมาทีทำกูมานี่เป็น2 ชั่วโมงปุ่นที่นี่ตู้เจ้าจะบัดตัดละนะจะเริ่มเตะตั้งแต่มาลายเก่ามาลายปลายตัสปอนหิมปานไปจบตึกไหนกับตึกหันเอา30นาทีว่าเนาะจบตึก3นาที30นาทีปุ๊บกกเกิงเลยวันผูกเขามาฟังต่อผูก1ผูก2ทศปอนผูก1ทศปอนผูก2จะเฮือปีน้องศรัทธาได้ฟังเต็มอิ่มเลยปกติเขาฟังกันย่อๆเนี่ยมันก็บางคนก็กันลังหายม่วนโจบไปเหี้ยนี่นะอันนี้เขาจะฮือฟังเรื่องเก่ามันละเปิ่นเล่ากันจะได้บ่ฮือได้ย่อละเนาะขออนุโมทนากับแม่ครูจันสมเนอะที่ได้เป็นเจ้าภาพทำกับนี่เดี๋ยวทุกเจ้าจะไปเสาะซื้อก่อนฉบับตีมวนที่สุดนะกับฉบับซอยสังกรนะก่อนทุเจ้าเป็นพระน้อยนี่เตทำมหาจาดฉบับซอยสังกรนี่คนเท่าให้นะแต่จะมีบ่โหเดี๋ยวก็มาฟังกันแถมใหม่เนาะสำหรับในวันนี้ก็ขออนุโมทนากับพี่น้องศรัทธากูคู่กูคนต่อไปก็ตั้งอกตั้งใจฮับปอนก่อนเนาะอิชิตังปะทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสปีติโยวิวัชชันตุสปะโรโควินัชชันตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตนาสีลิสานิจังวุธาปัจจายโนจตารโรธรรมาวตันติอายุวันโนสุขังปะลัง